وأن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر من مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأموالهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال المصنف الشيخ رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته في الدارين آمين. اللهم لا فهما إلا ما فهمتنا إنك أنت الودود. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نستودعك ما علمتنا فارده إلينا عند حاجتنا إليه ولا تستنسنا يا رب العالمين. وقال تعالى dan telah berfirmanlah ia ya Allah Ta'ala. Ini di surah An-Nisa ayat 80. May yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Barang siapa taatlah ia ya man akan rasul, nah maka sesungguhnya telah taatlah ia ya man akan Allah Ta'ala. บุคคลใดก็ตามที่เขาตออัตต่อรอซูลดังนั้นแท้ที่จริงแล้วเขาผู้นั้นก็ถือว่าได้ตออัตแล้วต่ออัลลอฮ์وقال تعالى وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله badanจาก صراط مستقيم وإنك dan bahwasanya engkau ni ya Muhammad และแท้จริงแล้วเจ้าโอ้มุฮัมมัด la tahdi sesungguhnya telah engkau menunjuk แท้จริงแล้วท่านเนี่ยท่านนั้นได้ให้การชี้นำท่านนั้นคือผู้ที่ให้การชี้นำอิลาซิรอติมุสตากีม kepada jalan yang betul ไปยังหนทางที่เที่ยงตรงซิรอตุลมุสตากีมialahซิรอติลlah ก็คือหนทางของอัลเลาะห์ตะอาลาหนทางที่จะเรียกร้องมนุษย์ไปสู่การรู้จักอัลเลาะห์อีหม่านต่ออัลเลาะห์เรียกร้องมนุษย์ไปสู่การตามอัลเลาะห์ตะอาลาwa qala ta'ala dan telah berfirmanlah ia ya Allah Ta'ala karena bahwa qala ta'ala may yuti'ir rasul ay fi ma amara bihi lah บุคคลใดก็ตามที่ตะอัตรอซูลคำว่าตะอัตรอซูลตัวนี้คือ fi ma amara bihi pada barang yang telah menyuruhlah ia ya nabi bihi bima ตามในสิ่งซึ่งว่านบีใช้faqad ata Allah ดังนั้นแน่แท้แล้วเขาผู้นั้นได้ตออัตต่ออัลเลาะห์ทำไมล่ะli'anna Allah amara bi ta'ati wattiba'ihi เพราะว่าแท้จริงอัลเลาะห์ตะอาลานั้นได้ใช้ให้เขานั้นตามรอซูลใช้ให้เขานั้นตออัตต่อรอซูลและก็ตามรอซูล wa qala ta'ala wa innaka latahdi la tad'u bil wahyi ilaika แท้จริงแล้วท่านนั้นได้เรียกร้องด้วยกับวะฮยูเรียกร้องไปยังท่านila siratin ay tariqin mustaqim dinil Islam. Wa qala ta'ala falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi. Lamul amri. Maka hendak takut alladzi oleh mereka. Oleh mereka yukhalifuna yang menjalahi oleh mereka itu alladzina an amrihi daripada surah Allah Ta'ala อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าดังนั้นจงกลัวเถิดบรรดาผู้ซึ่งที่เขานั้นขัดกับคำสั่งของอัลเลาะห์ตะอาลากลัวอันตุซีบะฮุม bahwa mereka akan mereka itu fitnatun oleh fitnah กลัวว่าฟิตนะห์นั้นจะมาประสบกับพวกเขาบุคคลที่ไม่ตามอัลเลาะห์ตะอาลาเขาจงกลัวเถิดว่าอัลเลาะห์ตะอาลานั้นจะส่งฟิตนะห์ให้มาประสบกับพวกเขาเอายูซีบะฮุมอาซาบุนอาลีมอัตบที่ว่าตุซีบะฮุมแต่ว่า
daripada bahwa mereka akan mereka itu alladzina azabun alim oleh azab yang amat pedih หรือว่าจงกลัวว่าจะมาประสบกับพวกเขาเหล่านั้นโทษทันที่เจ็บแสบ wa qala ta'ala dan telah berfirmanlah ia ya Allah Ta'ala wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikmah wazkurna สะบทolehmu ya Muhammadโอ้มุฮัมมัดเจ้าจงกล่าวเถิดมายุตลา akan barang yang dibacakan akan diakan ma กับสิ่งซึ่งที่ว่าได้ถูกอ่านกับสิ่งนั้นฟีบุยูติกุนะ pada rumah-rumah mereka itu ในบ้านของพวกเขาเหล่านั้นอะไรละมายุตลาบายานมินอายาติลลาห์ daripada ayat-ayat Allah Taala ก็คือจากบรรดาองค์การของ Allah Taala วัลฮิกมะตีและจากฮิกมัตต่างๆอิลมูyang memberi manfaat วิชาความรู้ที่ให้ผลประโยชน์ที่ถูกอ่านในบ้านของพวกเขาเหล่านั้นwal ayatu fil babi katsiratun dan beberapa segala ayat-ayat yang ada pada ini bab และสำหรับบรรดาอายะห์ที่ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาพูดที่ว่าความหมายของมันเกี่ยวพันกับบาปเนี้ยบาปอะไรนะมุฮาฟะซะห์มั้ยมุฮาฟะซะห์อะลัลอะมาลิศศอลิฮะห์บทที่พูดถึงเรื่องให้เรานั้นรักษาอามานที่เป็นอามานศอลิฮ์แล้วก็ให้เราทิ้งการที่เราจะทำมักง่ายทำเบาความกับอามานที่ศอลิฮ์ทีนี้อายะห์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาพูดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เกี่ยวกับเรื่องนี้ในบทนี้นะกาซีรอตุน itu banyak มากมายเหลือเกินไอมะลูมาตุนด้วยว่าอัมมัลอะฮาดีซุอันนบะวียะตุฟีซาลิกะฟีฮาซัลบาบและสระหะดีษที่ว่าท่านนบีพูดในบทนี้ฟันอาวาลุไอฟันหะดีษอันอาวาลุmaka yaitulah hadis yang pertama dan yang kedua hadis ini an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala qala Nabi hadis ini kedua hadis tiwa rayang macam Abu Hurairah radhiyallahu anhu Abu Hurairah dengan hadis ini macam Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi dah kata da'uni ma taraktukum biarlah kamu ni akan daku ai utrukuni พวกท่านทั้งหลายจงปล่อยฉันไว้พวกท่านทั้งหลายจงปล่อยฉันไว้ท่านได้บอกมินกัสรติสุอานจากการที่จะถามเยอะถามมากอันนี้ก็เป็นอาดับนะเป็นอาดับอย่างหนึ่งเหมือนการที่เราอยู่ต่อหน้าตัวครูการที่เราอยู่ต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เราก็อย่าพยายามพูดเยอะอย่าพยายามถามในสิ่งที่ว่าเขารู้สึกจะเบื่อแล้วไม่อยากจะตอบแล้วนี่เป็นมารยาทอย่างหนึ่งเหมือนกันไม่ใช่ว่าเรานึกจะพูดอะไรก็พูดให้มีความอายเยอะเราอยู่ต่อหน้าบาบอหรือเราอยู่ต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่พยายามให้มีอาดับพูดให้น้อยพูดให้น้อยแล้วก็พยายามที่จะรักษาสายตาพยายามที่จะรักษาอาดับมารยาทมีอาดับมากเท่าไหร่ที่เรามีอาดับมากเท่านั้นเราก็จะได้ความบารักัตมันอะไรเขาเล่าให้ฟังที่ว่าบอบอซูไปเยี่ยมที่มัสยิดวะซื้อเนี่ยแกก็ไปนาซีฮัตกับเด็กมัสยิดนะพูดถึงอาดับของการที่เราเป็นนักเรียนแล้วก็จะได้มาซึ่งความบารักัตเป็นสิ่งที่สำคัญมันจะมีผลกับการดำเนินชีวิตของเราในช่วงเวลาที่เรากลับไปอยู่บ้านนั่นแหละแกก็บอกว่ายุคของแกเด็กนักเรียนความที่ว่าต่ออัดครูแล้วก็ไม่อยู่เหนือครูต่ออัดครูแล้วก็ไม่อยู่เหนือครูครั้งหนึ่งเขาได้ฟังว่าจะบอกให้เราเห็นภาพถึงการที่เด็กในยุคนั้นความต่ออัดที่มีต่อครูหรือว่าความที่ว่าไม่กล้าจะทำอะไรที่มันเกินเกินหน้าเกินตาครูหรือว่าสิ่งที่ว่าตัวครูไม่ทำครั้งหนึ่งเขาบอกว่า
ตัวครูก็ไปกินบุญถ้าการไปกินบุญหรือไปละหมาดมายัดเนี่ยนะรู้สึกไปละหมาดมายัดปุ๊บหลังจากนั้นก็พอละหมาดเสร็จปุ๊บออกมาตัวรองเท้าของตัวครูน่ะมีคนเอาไปมีคนใส่ไปตัวครูก็เลยเดินตีนเปล่าตัวครูก็เลยเดินตีนเปล่าเพราะรองเท้าไม่มีทีนี้เด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยเมื่อเห็นว่าตัวครูเดินตีนเปล่าปุ๊บก็ถอดรองเท้าของตัวเองหมดเลยแล้วก็ถือรองเท้าไม่มีใครใส่รองเท้าสักคนหนึ่งนี่จะบอกว่าไม่กล้าทำในสิ่งที่ว่าตัวครูไม่ทำรู้ว่าไม่กล้าสบายกว่าตัวครู ตัวครูเดินตีนเปล่ารู้สึกก็ต้องยอมเดินตีนเปล่านี่จะบอกถึงหัวใจที่ว่าไม่คิดที่จะอยู่เหนือครูบอกว่าคนในยุคเขานะเราฟังในยุคของเขานะที่ว่าได้ความบารักัตมาตอนนี้ก็เป็นคนที่ว่ามัชฮูรแล้วนะบวรสุนก็เป็นตัวคนที่มัชฮูรใน3จังหวัดแล้วตอนนี้ติดอันดับต้นๆแล้วในส่วนของอุลามะรุ่นใหม่รู้สึกว่าก็มีอยู่ 3-4 คนแหละที่ว่าดังๆอยู่ในโซเชียลที่ว่าพูดแล้วมันโดนใจคนโดนใจแกไปเยี่ยมที่มัสยิดแล้วก็มันมีคนนำคำพูดแกที่แกนัสติกนัสมาแปลเป็นคำภาษาไทยได้ตกลงนบีบอกว่าอะไรท่านทั้งหลายจงปล่อยฉันไว้นะจงปล่อยฉันไว้มาตารักตุกุมselama aku biar akan kamuตราบเท่าฉันนั้นปล่อยทิ้งต่อพวกท่านท่านทั้งหลายจงปล่อยฉันไว้ตราบเท่าที่ฉันนั้นปล่อยทิ้งต่อพวกท่านอินนามาก็คือว่าถ้าหากว่านาบีไม่ถามนบีไม่พูดก็อย่าพูดนะคำนี้บอกมินกัสรติสอาละทิ้งก็คือจากการที่ว่ามากในเรื่องของการถามถ้านบีไม่ชวนพูดก็อย่าพูดให้พวกท่านทั้งหลายปล่อยฉันไว้ก็คืออย่าถามตามใดเท่าฉันนั้นปล่อยพวกท่านก็คือถ้านบีไม่พูดด้วยนบีนิ่งก็ให้พวกเรานิ่งถ้านบีพูดพวกเราก็ค่อยพูดถ้านบีถามเราก็ค่อยตอบทำไมล่ะที่ว่านบีบอกว่าดูอูนีล่ะดาอูนีล่ะอินนามาอัลกะนบีบอกฮอยอซอยออัลกะtelah membinasalah mangkana oleh mereka yang adalah ia man qablakum dahulu daripada kamu แท้ที่จริงแล้วบุคคลที่อยู่ก่อนจากสู่เจ้าเนี่ยอัลกะพวกเขาเหล่านั้นได้เดี๋ยวถ้าหากว่าทำมันเป็นฝ่ายเป็นมักบูลล่ะกัสรอตุเป็นฝ่ายดีกว่านะแต่รอยใส่มันเป็นฝ่ายเอาไว้น่าจะกัสรอตูนั้นเป็นฝ่ายมากกว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยได้ทำให้เสียหายได้ทำให้เสียหายมังกานะกับละกุมakan mereka yang adalah ia yang man qablakum dulu daripada kamu แท้ที่จริงแล้วเนี่ยได้ทำให้พบความเสียหายมาแล้วกับบุคคลซึ่งที่ว่าอยู่ก่อนจะสู่เจ้าอะไรล่ะทำให้พวกเขานั้นเสียหายล่ะกัสรอตุสุอาลิอุเลบายะpertanyaan mereka itu mangkana qablakum การที่พวกเขานั้นมากในเรื่องของคำถามเนี่ยทำให้พวกเขานั้นพบความเสียหายมาแล้วพบความยากลำบากมาแล้วก็คือพวกบันิอิสราเอลใช่ไหมล่ะประวัติที่ว่าบักเราะห์นั่นแหละงัวสีอะไรล่ะราคาต้องเท่าไหร่ล่ะมากเรื่องมากล่ะความจริงแล้วถ้าเชือดงัวก็จบแล้วงัวอะไรก็ได้ใช่ไหมแต่นี้โดยการที่ว่าถามมากสุดท้ายแล้วการว่าต้องเอางัวที่มีสีพัดแบบนั้นสีเหลืองแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ไปได้งัวที่ต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนมากราคาของมันเท่ากับหนังไอ้ทองเต็มหนังมาจากไหนมาจากกัสรตุสุอานี่แหละมาในคำถามเนี่ยbaik waqtilafuhum atau kasratu su'alim และแท้ที่จริงแล้วเนี่ยได้ทำให้เสียหายกับบุคคลที่อยู่ก่อนจากสู่เจ้ามาแล้วอิกติลาฟูมอุเลมยะลาฮีmereka itu การขัดแย้งของพวกเขาเหล่านั้นคำว่าขัดแย้งตัวนี้ก็คือไม่ปฏิบัติตามอิกติลาฟdan ala anbiya'im ke atas nabi mereka itu ต่อบรรดานาบีของพวกเขาเหล่านั้นfa idza nahaitukum dan apabila telah aku
melarang akan kamu Nabi บอกว่าดังนั้นเมื่อใดที่ว่าฉันเนี่ยห้ามกับสู่เจ้าอันชัยอิน daripada sesuatu จากสิ่งหนึ่งสิ่งใด fajtanibuhu maka jauhlah kamu hu akan dengan syai dan apaท่านทั้งหลายจงหลีกห่างจงออกห่างจากสิ่งนั้นนะสิ่งที่นบีห้ามข้างในบอกว่าดาอิมันselama-lamaตลอดไปจงทิ้งตลอดไปala kulli taqdiri ma dama manhiyan anhu hatman fil haram wa nadban fil makruhi baik wa idza amartukum dan apabila telah aku menyuruh akan kamu bi amrin dengan satu persuruhanและเมื่อหนึ่งเมื่อใดที่ว่าฉันเนี่ยได้ใช้กับสู่เจ้ากับเรื่องหนึ่งเรื่องใดหรือว่ากับการใช้หนึ่งการใช้ใดฟะตูมินหุมาก็bawa datanglah kamu minhu min amrinนะเพราะท่านทั้งหลายจงนำมาสิ่งนั้นคำสั่งนั้นมัสตะตะตุมไอ้นี่ยุมรออิลลัติวะฟะตูเพราะท่านทั้งหลายจงนำมานะกับคำสั่งนั้นมัสตะตะตุมkait barang yang kuasa oleh kamu หรือว่าsewasa kamu เท่าที่สุดจะมีความสามารถบารว่าให้สุดความสามารถนำมาได้แค่ไหนก็แค่นั้นข้างในบอกอะตะตุม لأن فعله هو إخراجه من العدم إلى الوجود متفق على هذا الحديث متفق عليه หะดีษที่158อัสซานีไออันหะดีษอัสซานีอันอบีนาจีฮินอันอิรบาดิบนีซาริยะรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวอบูนาจีฮินวะอะซานาtelah beri nasihat akan kami ai ba'da salatis subhi ท่านอบูนาจีฮินได้กล่าวว่าได้ให้คำตักเตือนกับพวกเราหลังจากที่ละหมาดซุบฮ์เสร็จแล้วรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีนั้นได้ให้คำตักเตือนกับพวกเราหลังจากที่นบีละหมาดซุบฮ์เสร็จแล้วนบีก็นาซีฮะห์ตักเตือนท่านก็บอกบะดะศอลาติสซุบฮีกะมาจาฟีริวายะติลอุครอเมาอิซะตันakan satu nasihat กับคำตักเตือนอันหนึ่งบาลีกอตันyang dalamและyaเมาอิซะห์เป็นคำตักเตือนที่มันลึกเป็นคำตักเตือนที่มันลึกซึ้งมากหมายความว่าคำพูดที่ท่านนบีใช้ในการตักเตือนเนี่ยข้อตักเตือนที่นบีใช้นบีเตือนพวกเราในครั้งนั้นเป็นคำตักเตือนที่มันมีความลึกซึ้งมากบาลีกอตันแล้วก็วาจิลัตมินฮาdan menakut minha min mau'izah an qulubu oleh segala hati-hati และเป็นข้อตักเตือนที่มันเกิดความกลัวจากข้อตักเตือนอันนั้นบรรดาหัวใจบรรดาหัวใจที่ได้รับฟังได้รับรู้กับข้อตักเตือนอันนั้นมันก่อให้เกิดความกลัวขึ้นมามินฮะไอมินอัจริฮะหัวใจนั้นมีความกลัวสืบเนื่องมาจากข้อตักเตือนอันนั้นวะซารฟัตมินฮาdan telah mengalir minha min mau'izah an uyunu ay min ajriha dari kerana mau'izah an uyunu oleh segala ayat mata และมันเป็นข้อตักเตือนที่ว่าทำให้ไหลสืบเนื่องมาจากข้อตักเตือนนั้นบรรดาน้ำตามันได้ไหลมันก็ฟังแล้วก็น้ำตาไหลเลย
อันอุยูนี่ก็มาหยาบนะข้างในบอกไอดูมูอุฮาละน้ำตาอุยูนี่แปลว่าดวงตามินอิตรากินยุซอะไรมินอิตรากินมหันวะอิรอรติฮาลิฟีฮิกล่าวมหันแต่ต้องการสิ่งที่อยู่ในมหันนะการสถานที่ดวงตาแต่ต้องการสิ่งที่อยู่ในดวงตาก็คือน้ำตานะเป็นข้อตักเตือนที่ว่ามันทำให้น้ำตาไหลออกมาจะบอกว่าพูดได้ลึกซึ้งมากทำให้พูดทุกคนกลัวหมดกับข้อตักเตือนนั้นแล้วก็ทุกคนร้องไห้เลยกับข้อตักเตือนนั้นฟากุนตุmaka telah kami berkata ma'syarus sahabah พวกเราบรรดาซอฮาบะห์ที่นั่งอยู่ในมัจลิสที่ว่านบีตักเตือนนะก็กล่าวขึ้นมาว่ายารอซูลุลลอฮ์โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์กะอันนะฮะซะอะละยเมาอิซะเนี่ยหรือว่าฮาซิลเมาอิซะเนี่ยเมาอิซะตุมุวัดดิอินโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์คล้ายๆมันอย่างกับว่าข้อตักเตือนอันเนี้ยเป็นข้อตักเตือนของผู้ที่กล่าวขอลาเมาอิซะตุมุวัดดิอินเป็นข้อตักเตือนของผู้ที่ต้องการจะลาจากไปเหมือนเราจะไปไหนจะไปมักกะฮ์เราก็สั่งเสียลูกๆบอกอยู่บ้านนะอย่าไปไหนนะอย่าเที่ยวนะอะไรมายังมั่งนะอะไรว่าไปอะไรว่าตักเตือนคล้ายๆเหมือนอย่างกับมันเป็นการตักเตือนของผู้ที่ต้องการจะขอลาจากmuwaddi'in bagi orang yang mengucap selamat tinggal คนที่จะจากลาไปแล้วคือจะบอกว่าฟังแล้วมันซึ้งมากฟังแล้วมันซึ้งฟังแล้วมันเกิดความกลัวแล้วก็น้ำตาก็ไหลออกมาฉะนั้นฟาเอาซีนาmaka berwasiat olehmu akan kami ya Rasulullah โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ท่านจงสั่งเสียแก่พวกเราเถิดจงสั่งเสียแก่พวกเราเถิดกอละ telah bersabdalah ya Nabi ข้างในก็บอกว่าฟาเอาซีนาไอวาซียะตันจามิยะตันกาฟิยะตันเป็นข้อตักเตือนที่มันรวมไปหมายความว่าความหมายมันกินกว้างแล้วก็กาฟิยะตันเป็นข้อตักเตือนที่มันเพียงพอแล้วเพียงพอแล้วแค่ข้อตักเตือนข้อนี้ก็คือเพียงพอแล้วเรากินไปได้หลายวันแล้วกินไปได้หลายวันไม่ต้องพูดกันบ่อยๆเอาคำพูดที่แบบว่าฟังทีเดียวแล้วก็เพียงพอเลยไม่ต้องซ้ำไปซ้ำมาไม่ต้องยืดยาวนบีก็กล่าวว่าusiyakum aku berwasiat akan kamu ฉันขอตักเตือนกับสู่เจ้าบิตักวัลลอฮ์dengan takwa Allah ให้เกรงกลัวต่อ Allah Taala ฉันขอสั่งเสียต่อสู่เจ้าว่าเจ้านั้นมีการตักวายำเกรงต่อ Allah วัสซัมอิdan dengarและอัตติวะตักวัลลอฮ์และฉันขอตักเตือนกับสู่เจ้าเนี่ยให้สู่เจ้านั้นฟังเป็นผู้ที่ฟังอย่าเถียงที่คนวันนี้ไม่ค่อยจะฟังไม่ค่อยจะฟังพ่อแม่ไม่ค่อยจะฟังครูบาอาจารย์ไม่ค่อยจะฟังผู้นำเป็นแบบนั้นคือต่างคนต่างคิดว่าอะไรโลกเสรีโลกเสรีมีสิทธิเท่ากันก็คือมันมาจากนโยบายของพวกยะฮูดีเท่านั้นเดี๋ยวนี้ออกกฎหมายว่าอะไรภรรยามีสิทธิ์เถียงกับสามีได้ขอหย่าได้ถ้าหากว่าภรรยาไม่อยากสามีอยากถูกคดีข่มขืนมันก็ล่ะมันแปลกๆก็คือว่านั่นแหละมันจะไปสวนทางกับแนวทางของท่านนบีก็เรียกว่าต้องการที่จะให้ความเสมอภาคกับทุกๆคนกับทุกๆคนต้องการให้ผู้หญิงมีสิทธิเท่ากับผู้ชายมีสิทธิในการเรียกร้องในสิ่งต่างๆพวกยะฮูดีเขาอย่างนั้นแต่ว่าอิสลามเราไม่ใช่อย่างนั้นสามีต้องภรรยาต้องเชื่อฟังสามีเด็กต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่ baik วัตตออาตีdan taat แล้วก็ฉันขอสั่งเสียกับสู่เจ้าว่าให้เชื่อนั้นตออาตเชื่อฟังปฏิบัติตาม baik
wa in อะไรนะ wa in ta'ammara อะลัยกุม dan jika goyah nah. Dan jikalau jadi amir ke atas kamu abdun ai habasyiyunนะและถึงแม้ว่าจะเป็นผู้นำกับสู่เจ้าเนี่ยอับดุลอุเลซาฮโยซาฮโยยังฮิตัมทาสผิวดำสักทีก็ตามถึงแม้ว่าบุคคลที่ขึ้นมาเป็นผู้นำสู่เจ้าเนี่ยนะจะเป็นทาสผิวดำสักทีก็ตามสู่เจ้าก็ต้องฟังแล้วก็ต้องหมายความว่าอย่าไปมองที่อะไรที่สีผิวอย่าไปมองถึงความต่ำต้อยว่าเขาเป็นทาสเราเป็นอะไรเราเป็นคนเสรีชนอย่ามองอย่างนั้นถ้าหาว่าเขาถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้นำก็ให้เราตามถึงแม้ว่าผู้นำนั้นจะเป็นคนที่ว่าดูแล้วไร้ซึ่งชาติตระกูลไร้ซึ่งความสง่าผ่าเผยทั้งที่ก็ตามก็ให้เราตามหาว่าเขาผ่านการแต่งตั้งมาได้รับการแต่งตั้งมาก็ให้เราตามอุนซุรอิลันมะกอลาตันซุรอิลามังกอลาที่ว่าจงมองไปยังคำพูดของผู้ที่พูดอย่ามองไปยังตัวผู้พูดเพราะบางทีคนที่มาบอกเราคนที่มาเตือนเราเขาอายุน้อยกว่าเราหรือว่าเขาความรู้น้อยกว่าเราเราก็ฟังสิ่งที่เขาพูดว่าอินนาหูอันฮารุชานdan bahwasanya may ya'ish minkum barang siapa hidup la ia yaman แท้จริงแล้วบุคคลใดก็ตามที่มีชีวิตอยู่มิงกุม daripada kamu จากสู่เจ้าเนี่ยฟาซายารอ maka selagi lahat la ia yaman นบีบอกแท้จริงแล้วบุคคลใดก็ตามที่มีชีวิตอยู่จากสู่เจ้าหลังจากนี้ไปฟาซายารอ maka selagi lahat la ia yaman ดังนั้นต่อไปเขานั้นจะได้เห็นอิคติลาฟันกาซีรอakan berselisih yang banyak การขัดแย้งที่มากมายเขาจะได้เห็นแหละยุคหลังจากฉันเนี่ยนบีบอกว่าจะเกิดขึ้นการขัดแย้งที่มากมายสมัยนี้ก็เกิดขึ้นไหมผู้นำว่าอย่างนี้ผู้ตามว่าจะเอาแบบอื่นลาวมากมายตอนนี้การขัดแย้งเกิดขึ้นทุกนั่นเลยทุกหน่วยงานทุกระบบทุกจุดเริ่มมาตั้งแต่สถาบันครอบครัวขึ้นไปไต่ไปจนทั้งสถาบันโลกมีการขัดแย้งกันทุกเรื่องจนกระทั่งว่าบางหน่วยงานเอากันไม่อยู่ต้องล่มไปต้องสลายไปเอาไม่อยู่เพราะว่าเถียงกันเยอะเกินไม่มีคนที่จะมาตัดสินไม่มีคนที่จะมาคุมหลายๆกฎต้องพังทลายไปฟาอะลัยกุมmaka ke atas maka wajib ke atas kamu ดังนั้นจำเป็นบรรดาสุเจ้านะจำเป็นบรรดาสุเจ้าบิสุนนตีdengan sunnat aku dengan jalanan aku ดังนั้นจำเป็นบรรดาสุเจ้านั้นจะต้องยึดมั่นต่อแนวทางของฉันท่านบอกไอตอรีกอตีวาซีรอตีแนวทางของฉันอันกอวีมาตีแนวทางของฉันที่มั่นคงอัลลาตีอานะอะลัยฮาซึ่งที่ว่าฉันนั้นอยู่บนแนวทางอันนั้นมิมมะฟัสซันตูฮูจากสิ่งซึ่งที่ว่าฉันนั้นได้ชี้แจงสิ่งนั้นละกุมแก่สู่เจ้ามีนันอะห์กามีจากบรรดาหุกมต่างๆอันอิอติกอดียะติหุกมของการยึดมั่นวัลอามาลียะติหุกมแห่งการปฏิบัติอันวาญิบะติหุกมวาญิบวันมันดูบะติหุกมสุนัตวะกอยริฮามัสกูรbaik wa sunnatil khulafa'ir rasyidin atau dia sunnatiและ fa'alaikum bi sunnatil khulafa'ir rasyidin และก็จำเป็นบรรดาสุเจ้าจะต้องยึดมั่นต่อแนวทางของบรรดาผู้นำบรรดาตัวแทนคอลิฟะห์อัรรอชิดีนะyang cerdik mereka ituผู้นำที่มีความฉลาดแล้วก็อันมหดียีน yang diberi hidayahkan mereka itu ผู้นำที่ได้รับการชี้นำ
ข้างในบอกว่าวะฮุมอัลกุลาฟาอุรรอชิดีนอบูบักรฟาอุมารุฟาอุสมานุฟาอาลีฟันฮัสนุรอฎิยัลลอฮุอันฮุมแล้วก็วะอันบะกียะติสซอฮาบะติอัจมาอีนกุลาฟาอุรรอชิดีนนั่นก็คืออบูบักรอุมัรอุสมานอาลีและก็ฮัสซันรอฎิยัลลอฮุอันฮุมแล้วก็วะอันบะกียะติสซอฮาบะติอัจแล้วก็ซอฮาบะทั้งหมดที่เหลือนั่นคือกุลาฟาอุรรอชิดีนบรรดาผู้นำที่นบีรับรองนบีรับรองว่าพวกเขานั้นคือไม่หลงแน่อัสซาบิกันนุยุมบิอัยยิฮิมุกตะไดตุมอิฮตะไดตุมกัดดูgigitlah kamu พวกท่านทั้งหลายจงกัดให้แน่นเลยจงยึดมั่นเลยอย่างจริงจังเลยอะลัยฮะke atasnya sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin จงยึดมั่นบนแนวทางของฉันGhaddu bin nawajizi dengan taring ยึดมั่นด้วยกับเขี้ยวjawazid nawajiz แปลว่าเขี้ยวจงกัดด้วยกับฟันเขี้ยวเพราะว่าการกัดด้วยกับฟันเขี้ยวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ว่ากระชับถ้าเราไปกัดด้วยกับฟันหน้าบางทีมันจะหลุดแต่ถ้าเรากัดด้วยกับเขี้ยวเนี่ยคืออินชาอัลเลาะห์ไม่หยุดแล้วไม่หลุดแล้วไม่หลุดแล้วมันกระชับแล้วยึดได้จริงๆwa iyyakum dan aku menakut akan kamu และฉันบอกให้กลัวแก่สู่เจ้าฉันเตือนกับสู่เจ้านะฉันขอเตือนกับสู่เจ้าwa muhdatsatil umuri ay wahdharu muhdatsatil umur และพวกท่านทั้งหลายจงระวังต่อมุฮดาซาตperkara yang baharu pada agama สิ่งที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ในทางศาสนาพวกศาสนาจงระวังจงระวังกับสิ่งซึ่งที่ว่าฉันนั้นไม่เคยทำแต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ว่าถูกประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ในเรื่องของศาสนาซึ่งที่มันไม่มีแนวทางการปฏิบัติมาจากฉันและบรรดาคุลาฟาอิรรอชิดีนข้างในบอกว่ากิลาฮุมะbarangkali keduanya wa iyyakum wa muhdatsatil umur mansubun bi fi'lin mudmarin ถูกอ่านนับด้วยกับฟิอีลที่ถูกตักดีรขึ้นมาฟิอีลที่ถูกซุมซ่อนไอบาอิดูอันฟุซากุมมากองพวกท่านทั้งหลายจงห่างไกลjauhlah kamuอันฟุซากุมakan diri kamu กับตัวของสุเจ้าแล้วก็วะฮซิรูdan jagalah kamu พวกท่านทั้งหลายจงระวังอันอัคซะกับการเอาบินอุมูริลมุฮดัสตีกับการเอากับการปฏิบัติกับบรรดาสิ่งที่มันประดิษฐ์ขึ้นมาฟิดดีนี้ในเรื่องของศาสนาสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ในเรื่องของศาสนาเจ้าจงระวังอย่าไปเอาอย่าไปปฏิบัติกับมันแล้วก็วัตติบาอิฆอยริซุนานินคุลาฟาอิรรอชิดีนและจงระวังจากการที่จะเอากับการตามอื่นจากแนวทางของคุลาฟาอิรรอชิดีนจงกลัวจากการที่จะไปตามกับแนวทางอื่นทำไมล่ะฟาอินนากุลละขณะบอกว่าฟาอินนาซาลิกะบิดอะตุนเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วสิ่งดังกล่าวนั้นคือเป็นบิดอะบิดอะมุฮดัสาตินอุมูรเป็นสิ่งที่บิดอะฟาอินนากุลละบิดอะตินmaka bahwasanya tiap-tiap bid'ah itu และแท้ที่จริงแล้วเนี่ยทุกๆของบิดอะห์เนี่ยดอลาละตุนเสื่อมสัตย์เป็นสิ่งที่หลงผิดเป็นสิ่งที่จะนำมาซึ่งความหลงผิดข้างในบอกกุลลูบิดอะตินกุลละบิดอะตินวะฮิยะอันบิดอะตูเนี่ยลุกอตันความหมายคำว่าบิดอะห์ในลุกอก็คืออัลมุคตะรออูก็คือการประดิษฐ์อะลาฆอยริมิซาลินซาบิกินสิ่งที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาโดยที่มันไม่มีแนวทางมาก่อนอัลมุคตะรออูbarang yang direkohkan สิ่งที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาอะลาฆอยริมิซาลินซาบิกินโดยที่มันไม่มีแนวทางมาก่อนคือนบีไม่เคยทำตัวอย่างไว้ก่อนนบีและบรรดาซอฮาบะห์ไม่เคยทำสิ่งนั้น
คนรุ่นหลังมาทำขึ้นมาเขาเรียกว่าบิดอะห์บิดอะห์นั่นรู้ก็วะชัรอันมาอุฮดิซะอะลาคิลาฟิอัมริชาริอีความหมายคำว่าบิดอะห์ในด้านชะเราะห์ก็คือว่าสิ่งซึ่งที่ว่าถูกประดิษฐ์ขึ้นมาอะลาคิลาฟิอัมริชาริเป็นสิ่งที่มันขัดกับคำสั่งใช้ของชาริด้วยสิ่งที่มันขัดกับเรื่องราวของชาริมันไม่มีในหลักการศาสนาแล้วก็ว่าดาลีลุฮุดาลีลุอัมริชาริเนี่ยอัลคอซุอวิลอามแล้วก็มันไม่มีหลักฐานที่เจาะจงแล้วก็หลักฐานแบบอูมูว่าทำได้สิ่งนั้นมันไม่มีหลักฐานที่ว่านบีเคยทำเอาไว้เป็นหลักฐานคอสก็ไม่มีหลักฐานอามก็ไม่มีนบีแล้วก็บรรดาซอฮาบะห์เคยทำมันไม่มีนั่นแหละเขาเรียกว่าความหมายของบิดอะห์ในด้านชะเราะห์สิ่งที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาที่มันขัดกับสิ่งที่มีอยู่ในหลักการศาสนาดอลาละตุนทุกๆของบิดอะห์นี่คือทุกๆของอะไรทุกๆของบิดอะห์นี่คือเป็นสิ่งที่ว่าลงผิดทำไมล่ะทำไมทำให้ลงผิดล่ะลิอันนัลฮักกะฟีมาจาอะบิอัชชัรอูเพราะว่าแท้จริงแล้วของที่เป็นของฮักเนี่ยฟีมาจาอะบิก็คือสิ่งซึ่งที่ว่าได้ถึงมาแล้วก็สิ่งนั้นอัชชัรอูหลักการศาสนาฟามาลายรจิอูอิลัยฮิดังนั้นสิ่งใดก็ตามซึ่งที่ว่ามันไม่กลับไปไปยังสิ่งนั้นเดี๋ยวฟามาลายรจิอูดังนั้นสิ่งใดก็ตามซึ่งที่ว่าtidak kembali la iyoมาสิ่งใดก็ตามที่มันไม่กลับไปอิลัยฮิอิลัชชัรอีไม่กลับไปยังชะเราะห์ยากูนุอะดาละiyoมาดอลาละสิ่งนั้นถือเป็นสิ่งที่ว่าลงผิดทั้งหมดอิดไลซะบะดัลฮักกิอิลลัดดอลาละตะเพราะไม่มีหลังจากของฮักแล้วเนี่ยเว้นแต่ความหลงผิดเท่านั้นแหละถ้าไม่ใช่ของฮักก็แสดงว่าหลงผิดวันมุราดุบิดดอลาละติฮุนะจุดมุ่งหมายของคำว่าหลงผิดในที่นี้ก็คือมาไลซาลาหูอัสลุนฟิชชัรอีคำว่าทุกๆของบิดอะห์คือหลงผิดคำว่าหลงผิดในที่นี้ก็คือว่ามาไลซาลาหูอัสลุนฟิชชัรอีก็คือสิ่งซึ่งที่ไม่มีก็สิ่งนั้นที่มาในหลักการชะเราะห์ว่าอินนามาฮุมิละอะลัยฮิและแท้จริงแล้วเนี่ยฮุมิละอะลัยฮิอะลาอะลามาและแท้ที่จริงแล้วเนี่ยได้พาไปยังสิ่งนั้นละมุจารรดุชชะฮวะตีสมะตมะตอชะฮวะคือที่ทำไปนะเพียงแค่ว่าการตามนัฟซูเท่านั้นมีเพียงแค่อารมณ์นัฟซูเท่านั้นที่นำพาไปสู่การปฏิบัติสิ่งเหล่านั้นอาวิลอิรอดะห์อัตติอัชชะฮวะหรือว่าเพียงแค่ความต้องการเท่านั้นเพราะมันไม่มีหลักฐานมาก่อนนบีก็ไม่เคยทำมาก่อนแต่ที่เราไปทำนั้นคือเพียงแค่ตามที่เราตามนัฟซูหรอกบิคิลาฟิมุฮดะซิลลาหูอัสลุนมันต่างกันกับสิ่งที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาซึ่งที่มีให้แก่สิ่งนั้นอัสลุนมันมีที่มามันมีที่มาที่ไปจริงอยู่ว่านบีไม่ได้ทำจริงอยู่ว่าสวัสดิ์ไม่ได้ทำแต่มันมีที่มาที่ไปฟิชชัรอีในเรื่องของศาสนาในเรื่องของหลักการศาสนาอิมมะบิฮัมลินนาซีริบางทีเนี่ยที่เราไปปฏิบัตินั้นบิฮัมลินนาซีริด้วยการที่เราพาไปยังการเปรียบเทียบอาลันนาซีริเอาบิกอยริซาดิกะเราเปรียบเทียบเอาสิ่งนี้ไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่ว่านบีเคยปฏิบัติกันไว้ฟาอินนามุฮดะซิลลาหูอัสลุนเนี่ยดังนั้นแท้จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาแต่มันมีอาซาสมันมีที่มาในหลักการศาสนาเนี่ยมุฮดะซิตอันนั้นคือถือว่าฮัสซันุนเป็นสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมาที่ว่าจัดอยู่ในฮัสซันเรียกว่าบิดอะห์ฮัสซันแล้วบิดอะห์ฮัสซันทำไมล่ะอิซฮุวะมุฮดะซิลลาหูอัสลุนเนี่ยซุนนะตุลคุลาฟาอิรรอชิดีนมันเป็นแนวทางของบรรดาคุลาฟาอิรรอชิดีนวะอะอิมมะติลมะฮดียีนแล้วก็มันเป็น
มันเป็นแนวทางของบรรดาผู้นำที่ได้รับการชี้นำนะจริงอยู่ว่านบีไม่ได้ทำแต่ว่าบรรดาสมบัติทำแล้วก็บรรดาผู้นำที่ได้รับการชี้นำนั้นทำฉะนั้นฟามันชาอุดอะไรนะฟามันชาอุซัมมีดังนั้นการประนามฟินบิดอาตีในสิ่งที่เป็นบิดอาเนี่ยไลซามุจรรดูลับซิมุฮดัซินเอาบิดอาตินมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราไปพิจารณาที่ลาฟายของสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมาหรือว่าลาฟายของบิดอะหมายความว่าพอกล่าวว่าบิดอะก็คือถูกประนามทั้งหมดรวบพอกล่าวว่าเป็นของมุฮดัสเป็นของถูกประดิษฐ์ขึ้นมาจะต้องถูกประนามทั้งหมดไม่ใช่การประนามนั้นไม่ใช่พิจารณาเพียงแค่ลาฟายของมันพอบิดอะก็คือถูกประนามพอว่ามุฮดัสก็ถูกประนามทั้งหมดไม่ใช่บันมักตารนาบิฮิบิลับซิมุฮดัสินเอาบิดอาตินหากแต่ว่าการประนามนั้นมันจะอยู่พร้อมกับมันจะอยู่พร้อมกับบิฮิบีมันจะอยู่พร้อมกับลาฟายมุฮดัสหรือว่าบิดอานั่นแหละมินมุคอลาฟาติฮิมุคอลาฟาตินมุฮดิษซุนนะห์มันจะอยู่พร้อมกับของมุฮดัสหรือว่าของบิดอะห์ที่มันขัดกันกับซุนนะห์ขัดกับซุนนะห์หมายความว่าถ้ามันขัดกับซุนนะห์นั่นแหละถึงจะถูกประนามแต่ว่าถ้าเพียงแค่ว่าลาฟายบิดอะห์หรอกชื่อของมันบิดอะห์หรอกแต่ถ้ามันไม่ขัดกับแนวทางของท่านนบีไอ้นั่นก็ถือว่าไม่ถูกประนามแล้วก็วาริอายาติฮีแล้วก็มันขัดกันกับการรักษาลิบดอลาลาตีไปอย่างความหลงวาลิซาลิกะและสืบเนื่องมาจากนี้แหละลิซาลิกะไอลิเกานี้มันชาติซัมมีนฟินบิดอาติไลซามุจารดุลลับซีสืบเนื่องมาจากนี้สืบเนื่องมาจากการที่ว่าการประนามนั้นในสิ่งที่เป็นของบิดอะห์เนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่การที่เราพิจารณาที่ลาฟ้าอย่างเดียวซึ่งเนื่องมาจากนี้แหละอิงกอสมัตอันบิดอะตุอิลัลอะห์กามิลคอมซาตีของบิดอะห์นั้นจึงถูกแบ่งออกไปจึงถูกแบ่งออกไปอย่างหุกุมทั้ง5ประการด้วยกันแล้วก็บิดอะห์แบ่งออกเป็น5ประเภทด้วยกันลิอันนันบิดอะห์เนี่ยอิซาอุริดัตอะลัลกาวาอิดิชชัรอียะตีเมื่อใดที่ว่าของบิดอะห์นั่นมันถูกเสนอไปยังกออิดะห์ของชะเราะห์ลัมตัคลูอันวาฮิดมินฮาแน่นอนมันก็จะหลีกไม่พ้นจากอันหนึ่งอันใดจากทั้งอันหนึ่งอันใดทั้ง5หุกุมนี่แหละอันหนึ่งอันใดจากทั้ง5หุกุมนี่รู้ว่ามันก็จะหลีกไม่พ้นจากอันหนึ่งอันใดจากกออิดะห์ของชะรอียะห์นี่แหละก็คือต้องอยู่ใน5ประการนี้แหละฟามินันบิดะอิลวาญิบะติดังนั้นส่วนหนึ่งจากบิดอะห์วาญิบบิดอะห์ที่วาญิบต้องทำอาลัลกิฟายะติแต่ว่าเป็นวาญิบที่ว่าวาญิบกิฟายะห์นะวาญิบกิฟายะห์ก็คือตะอัลลุมุลอุลูมิอัลมุตะวักกิฟีก็คือการเรียนในเรื่องของวิชาความรู้การเรียนในเรื่องของวิชาความรู้เนี่ยเป็นบิดอะห์เหมือนกันแต่ว่าเป็นบิดอะห์ที่วาญิบแต่ว่าวาญิบกิฟายะห์แล้วนะแล้วก็ถ้าหากว่ามีคนหนึ่งไปเรียนก็ถือว่าปล่อยตะอัลลุมุลอุลูมิอัลมุตะวักกิฟีอะลัยฮาอัลัลอุลูมการแสวงหาวิชาความรู้ซึ่งที่มันรอคอยอยู่บนวิชาความรู้นั้นฟะฮ์มุลกิตาบการเข้าใจคัมภีร์อัลกุรอานวัสซุนนะติและการเข้าใจอะไรหะดีษของท่านนบีเช่นว่าการเรียนวิชานะฮูการเรียนวิชานะฮูการเรียนวิชาซอรฟเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่วาญิบเหมือนกันเป็นสิ่งที่วาญิบเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราไม่เรียนสิ่งเหล่านี้เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจอัลกุรอานได้เข้าใจซุนนะห์ได้ตัวลงว่าการที่เราจะเข้าใจเรื่องของอัลกุรอานการที่เราจะเข้าใจในเรื่องของหะดีษของท่านนบีเนี่ยมันรอคอยอยู่เหมือนกันที่เรานั้นต้องไปเรียนเรื่องของศาสนาอันนี้ก็เป็นบิดอะห์ที่วาญิบอัลกิฟายะห์หมายความว่าหมู่บ้านหนึ่งถ้าเกิดไม่มีคนเรียนรู้วิชานะฮูซอรฟเลยไม่มีคนเข้าใจสิ่งเหล่านี้เลยเนี่ย
ไอ้นี่ถือว่าบาปทั้งหมดแล้วนะบาปทั้งหมดอาวิลลาตีฟีฮาฟีฮาฟีอูลูฟีฮาฟินอูลูมฮิฟซุชชารีอะห์การจดจำฮุกมชะเราะห์ลิอันนะฮิฟซุฮาเพราะว่าแท้จริงนะการจดจำชารีอะห์เนี่ยวาญิบุนอะลัลกิฟายะห์เป็นสิ่งที่วาญิบวาญิบกิฟายะห์เหมือนกันฟัรดุกิฟายะห์เหมือนกันหมายความว่าถ้าหากว่าในหมู่บ้านหนึ่งในจังหวัดหนึ่งเนี่ยไม่มีคนจดจำในเรื่องของฮุกมชารีอะห์เลยเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าบาปทั้งหมดเหมือนกันแต่ถ้าเกิดมีคนหนึ่งคนใดจำอัลกุรอานจำหะดีษของท่านนบีก็ถือว่าปลอดฟีมาซาดะอะลัตตะอายุนแต่ว่าในสิ่งที่มันเกินไปจากฟัรดุอีนนะแต่ฟัรดุอีนนี่คือเป็นสิ่งที่วาญิบทุกคนแหละแต่ถ้าเกินไปจากนั้นแล้วอันนี้ก็ถือเป็นฟัรดุกิฟายะห์ไปวะลายะตะอัตตาฮิฟซุฮาเขาบอกว่าและการจดจำฮุกมชะรีอะห์เนี่ยฮิฟซุชะรีอะห์เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นหรอกอิลลาบิซาลิกะmelainkan demikian itu bizalika bi ta'allumin ulum เว้นแต่ว่าด้วยการที่เรานั้นจะต้องเรียนในเรื่องของศาสนาฟาวาจิบะมากวาญิบละอียะซาลิกะดังนั้นสิ่งดังกล่าวนี้ก็จะเป็นเรื่องที่วาญิบเหมือนกันเพราะถ้าว่าเราไม่เรียนเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะจำฮุกมชะรีอะห์ได้ใช่มั้ยอยู่ๆจะมาจำฮุกมชะเราะห์นี่เป็นไปไม่ได้มันต้องผ่านการเรียนก่อนต้องผ่านการเรียนก่อนว่ามีนั่นบิดอะอินมุฮัรรามะติและส่วนหนึ่งจากบิดอะห์มุฮัรรามะห์บิดอะห์ที่ว่าฮารามก็คือมาซาฮิบุซาอิดอะห์ลิลบิดอะอิอัลมุคอลาฟะติลิมาอะลัยฮิอะลามะอะลุสซุนนะติวัลญะมาอะห์ก็คือบรรดามัซฮับที่ยังเหลืออยู่ที่ยังเหลืออยู่อะห์ลิลบิดอะห์ของพวกอะห์ลิบิดอะห์อัลมุคอลาฟะติที่มันขัดกันลิมาอะลัยฮิขัดกันกับสิ่งซึ่งที่ว่าอยู่บนสิ่งนั้นอะลุสุนนะวัลญะมาอะห์สิ่งที่ว่าอะลุสุนนะวัลญะมาอะห์เขายืนอยู่สิ่งที่มันขัดไปกว่านั้นอื่นจากนั้นแล้วก็ว่ามีนั่นมันดูบะติและส่วนหนึ่งจากบิดอะห์มันดูบะห์ละก็คือกุลอิห์ซานินลัมยุฮัดฟิสซอดริลอวัลก็คือทุกๆความดีที่มันไม่ถูกรู้กับความดีนั้นฟิสซอดรีตั้งแต่เริ่มแรกฟิสซอดรินอวัลตั้งแต่เริ่มแรกก็คืออวัลอิสลามมันไม่มีในยุคแรกของอิสลามเราการอิห์ดาซินะฮวิลรูบูตีเช่นการให้มีขึ้นมาเสมือนอย่างกับริบาตนี่ก็คือเป็นสถานที่พักของพวกซูฟีสถานที่พักของพวกละทายอิบาดัตต่ออัลเลาะห์ตะอาลาภาษาเขาเรียกริบาตบ้านเราปอเนาะนั่นแหละบ้านเราปอเนาะเพราะว่าแถวอาหรับเขาจะเรียกว่าริบาตพักที่ริบาตรูบัตก็คือที่พักของพวกนักเรียนที่พักของพวกทำอิบาดัตต่ออัลเลาะห์ตะอาลาวันมาดาริสและก็โรงเรียนอันนี้ก็เป็นบิดอะห์มันดูบะห์เหมือนกันเพราะในสมัยนบีไม่มีใช่มั้ยนบีสอนหนังสือนบีสอนใต้ต้นไม้นบีสอนในมัสยิดแต่ว่ามาสมัยนี้มาทำปอเนาะมาทำริบาตอันนี้ถือเป็นบิดอะห์เหมือนกันแต่ว่าบิดอะห์มันดูบะห์แล้วก็วันกาลามิฟีดะกออิกิตตะซาวฟีแล้วก็เช่นว่าคำพูดที่มันละเอียดอ่อนคำพูดที่มันลึกๆในเรื่องของอิลมุตะซาวฟุฟไอ้นี้ก็ถือว่ามันไม่มีในยุคแรกของอัลอิสลามเหมือนกันมันมีในยุคหลังไอ้นี้ก็ถือเป็นบิดอะห์มันดูบะห์เหมือนกันว่ามินันมักรูฮะติแล้วก็ส่วนหนึ่งจากบิดอะห์มักรูฮะก็คืออะไรเนี่ยซุกรุฟะตุลมัสยิดการแกะสลักหรือว่าการประดับประดาการตกแต่งมัสยิดอันนี้ก็เป็นบิดอะห์มักรูฮะเพราะสมัยนบีก็ไม่มีของแบบนี้มาสมัยนี้ก็มาตกแต่งมัสยิดเลยเนอะใส่เสาโรมันมั่งใส่นู่นใส่นี่จนกระทั่งว่าไม่รู้เป็นมัสยิดหรือเป็นโรงแรมแล้วก็ไม่รู้สมัยนี้มันตกแต่งกันแถวบ้านเราเวลาแถวกรุงเทพนี่มาชาอัลลอฮ์มัสยิดอัลลอฮฺแบบพี่น้องมีเงินนะพี่น้องมีเงินซะกาตก็เลยเอามาแต่งกันจนทำมัสยิดที่สวยมาชาอัลลอฮ์มัสยิดนี่สวยแต่บ้านเราถ้าเทียบกับประเทศอื่นยังสู้ไม่ได้นะแต่ไปเทียบกับมาเลอินโด
บรูไนเนี่ยโอ้บ้านเราเทียบไม่ติดอีกประเทศอื่นเขาสวยๆล่ะแล้วก็อะไรว่าตัซวีกุลมาซอฮิฟีการแกะสลักนะการแกะสลักกุรอานการแกะสลักอัลกุรอานไอ้นี้ก็ถือเป็นอะไรบิดอามักรูฮาเหมือนกันเอากุรอานไปแกะสลักแกะสลักตามฝาผนังเอากุรอานไปแกะสลักตามหนังอันนี้ก็ถือเป็นบิดอามักรูฮาไม่เหมาะสมเหมือนกันบางตัวฮูเขาจะเบ๋เลยเขาถือไม่ใช่ที่มันเอากุรอานไปแกะไปเขียนเอาไว้ตรงนี้มันไม่เหมาะสมไม่ใช่ที่ของมันกุรอานมันต้องอยู่ในหัวใจของเราอัลกุรอานมันต้องอยู่ในเล่มของมันนี่เราไปตะเกียบตามฝาผนังเห็นไหมบางทีไปเขียนบนโต๊ะคนก็ไม่รู้เรื่องบางทีก็ไปนั่งทับมั่งบางทีไปเดินข้ามมั่งอะไรแบบนี้เขาก็ไม่เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ว่ามีนั่นมุบาฮาติแล้วก็ส่วนหนึ่งจากบิดอามุบาฮาละก็คืออัตตวัสสุตุฟิลลาซีซิลมาอาคิลีก็คือการที่เราทำให้กว้างขวางในเรื่องของการที่ว่าทำให้อร่อยในเรื่องของสิ่งที่เรากินนะวันบาชาริฟก็คือว่านั้นกินในสิ่งที่มันอร่อยแล้วก็กินแบบว่าจัดให้มันหรูหราอันนี้ก็ถือว่าเป็นมักรูฮ์เป็นบิดอะห์มุบาฮ์เหมือนกันฟะอุลิมาอันนะกอละฮูวะกุลบิดอะตินฎอลาละตุนอามุนอูรีดูบิคอซุนbaik rawahu telah meriwayatkan akan dengan hadis Abu Dawud oleh Abu Dawud wa Tirmizi dan Imam Tirmizi wa qala Tirmizi hadisun hasanun ay hadan hadisun hasanun hasan ay bi'tibari sanadillah sahihun lagi pula hadis ini hadis sahih ay bi'tibari sanadin akhar an-nawajizuna bizaji ay makru'un bizaji คำว่าอันนาวายิสเนี่ยอ่านด้วยกับซานนี่นะอันมุจามะติyang bertitikซานที่มีจุดนะซานที่มีจุดทำให้มีจุดเป็นดานแล้วแปลว่าอะไรนะอันนาวายิสเนี่ยอันยาบุแปลว่าตาริงแปลว่าเขี้ยวนาวายิสแปลว่าเขี้ยวนบีว่าอะไรนะนบีอับดูอะลัยฮาบินนาวายิสพวกท่านทั้งหลายจงยึดพวกท่านทั้งหลายจงกัดกับแนวทางของฉันเนี่ยและแนวทางของคุรฟาอิรอชีดีนบินนาวายิสก็คือเรียกกับเขี้ยวอันยักษ์วะกีละไอวะกอละบะดุลอุลามะฟีตัฟซีริมะนานาวายิสนะและส่วนหนึ่งจากอุลามะได้กล่าวเพื่อเป็นการอธิบายถึงความหมายของคำว่านาวายิสนาวายิสตรงนี้ก็คืออันอัดรอสูแปลว่ากีกระหำฟันกรามกัดด้วยกับฟันกรามเพราะว่าการกัดด้วยกับฟันกรามการกัดด้วยกับเขี้ยวเนี่ยมันก่อให้เกิดความกระชับbaik hadisที่159 as-salisu ayat hadis as-salisu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba beberapa tiap-tiap daripada umat aku Nabi syaratทุกคนจากอุมัตของฉันเนี่ย yadkhuluna al-jannah akan masuk oleh mereka itu al-jannah akan syurga พวกเขานั้นจะได้เข้าสวงสวรรค์kullu ummati illa man aba melainkan mereka yang anggal la ia yaman เว้นแต่ผู้ที่เขาดื้อดึงดื้อดึงกีละdikatakanมีคนถามท่านนบีว่ามันอาบาวะมัยยะบาdan barang siapa anggan la ia yaman ya Rasulullah และบุคคลใดกันบุคคลใดกันที่ว่าเป็นผู้ที่ดื้อดึงwa may ya'ba dan barang siapa anggan la ia yaman ya Rasulullah และใครกันคือผู้ที่ดื้อดึงโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์
ที่ว่าจะไม่ได้เข้าสวงสวรรค์กอละรอซูลุลลอฮ์มันอัตอani barang siapa taat la ia Yaman dia akan daku Nabi buộc คนใดก็ตามที่ taat ต่อฉัน dakhalan jannah และเสียmasuk la ia Yaman akan syurga แน่นอนเขาจะได้เข้าสวงสวรรค์wa man asani dan barang siapa derhaka la ia Yaman dia akan daku และบุคคลใดก็ตามที่เขาทรยศต่อฉัน faqad aba maka sesungguhnya telah anggal la ia Yaman ดังนั้นแท้จริงแล้วเขานั้นถือว่าเป็นผู้ที่ดื้อดึงnah rawahu telah meriwayatkan akan dengan hadis Al-Bukhari oleh Imam Bukhari kemudian kata Al-Rabi'u Al-Abi Muslim wallahu a'lam Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa Allahumma inna nasta'udi'uka ma'allamtana faradatu ilayna inda hayatina ilayh wa la tasasana ya Rabbana alhamdulillah